จิตใจของมนุษย์เป็นพื้นที่ส่วนตัวที่ไม่มีใครมองเห็นแต่ก็เป็นเป้าหมายของใครหลายๆคนที่อยากจะครอบครองตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษย์สิ่งที่เราเรียกว่า mind control brainwashing หรือแม้แต่ psychological conditioning ไม่ใช่แค่แนวคิดในนิยายวิทยาศาสตร์หรือแม้แต่หนังสายลับที่เราเคยดูแต่มันเคยเป็นและยังคงเป็นส่วนหนึ่งของโลกแห่งความเป็นจริงย้อนกลับไปในสมัยช่วงสงครามเย็นโลกแบ่งออกเป็น2 ขั้วระหว่างนั้นมีโครงการลับต่างๆเกิดขึ้นมากมายที่พยายามจะควบคุมหรือเปลี่ยนจิตใจของมนุษย์หนึ่งในนั้นก็คือ MK Ultra ของ CIA โครงการนี้เริ่มต้นขึ้นในปี 1953 โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะพยายามขุดให้ลึกลงไปถึงจิตใจของมนุษย์แล้วก็เปลี่ยนมันให้กลายเป็นอาวุธทางจิตวิทยาพวกเขามีการทดลองใช้สารเคมีที่ชื่อว่า LSD Lysergic Acid Diethylamide กับทั้งเจ้าหน้าที่ CIA ทหารผู้ต้องขังผู้ป่วยจิตเวชหรือแม้แต่ประชาชนทั่วไปโดยมีเป้าหมายเพื่ออยากจะรู้ว่า LSD สามารถเปิดจิตใต้สำนึกหรือแม้แต่ลบความทรงจำของคนเหล่านี้ได้หรือไม่แต่ในท้ายที่สุดปรากฏว่าเจ้า LSD กลับทำให้ผู้เข้าร่วมการทดลองบางคนมีอาการทางจิตเวชหลอนและบางรายถึงขั้นเสียชีวิตนอกจากนี้ยังมีการทดลองสะกดจิตกักขังบิดเบือนความจริงและอื่นๆอีกมากมายซึ่งเป้าหมายก็ไม่ใช่แค่พยายามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแต่มันคือการปรับเปลี่ยนตัวตนแล้วทำไมพวกเขาถึงต้องทำขนาดนั้นคำตอบก็คือพวกเขากลัวว่าถ้าทำไม่สำเร็จและศัตรูทำได้ก่อนมันจะกลายเป็นอาวุธที่ร้ายแรงอันตรายยิ่งกว่าระเบิดลูกใดๆเพราะฉะนั้นโครงการลับนี้จึงเกิดขึ้นจากความกลัวไม่ใช่แค่ความทะเยอทะยานและแม้ว่าสงครามจะผ่านพ้นไปแล้วแต่คำถามทางจริยธรรมก็ยังคงอยู่ว่าแท้จริงแล้วมนุษย์ควรไปได้ไกลแค่ไหนในความพยายามที่จะแทรกแซงเข้าไปในจิตใจของผู้อื่นเพราะนอกจากเจ้าโครงการ MK Ultra แล้วยังคงมีอีกหลายต่อหลายโครงการที่เหล่ามนุษย์ตัวดีพยายามทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ว่าจะเป็น The Montreal Experiment Russian Psychotronic Weapon Program หรือแม้แต่ China Brain Control Weaponry แล้วอะไรที่ทำให้มนุษย์โหยหาการควบคุมจิตใจผู้อื่นมันเป็นเพียงแค่การปลูกถ่ายแนวคิดความทะเยอทะยานหรือกลไกเพื่อความอยู่รอดเพื่อจะค้นหาคำตอบว่าแท้จริงแล้วทำไมจิตใจของมนุษย์ถึงเป็นสมรภูมิต่อสู้ที่ยาวนานที่สุดวันนี้ผมมี2 ศาสตราจารย์มาร่วมพูดคุยเพื่อหาคำตอบนี้กันครับค่อนข้างจะเป็นความยากที่มนุษย์เราเนี่ยจะต่อสู้กับธรรมชาติแท้จริงแล้วมนุษย์เป็นกลุ่มคนที่ต้องการรักษาเผ่าพันธุ์วิธีการที่เราจะต้องอยู่ให้รอดมันอาจจะมาจากสิ่งหนึ่งที่มนุษย์ไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้เช่นไฟป่าน้ำท่วมโรคระบาดหรือบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นสิ่งลี้ลับเราเชื่อในความที่เรามองไม่เห็นและมีความเชื่อจนกลายมาเป็นวัฒนธรรมจนกลายมาเป็นประเพณีแม้กระทั่งในประเทศอียิปต์เองที่ต้องการที่จะเอาชนะความตายชนะธรรมชาตินั่นก็คือสร้างมัมมี่ขึ้นมาเพื่อทำให้เราเนี่ยได้มีชีวิตใหม่ในอนาคตซึ่งอาจจะยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่ก็เกิดขึ้นได้แล้วชาวอินคาต้องการที่อยากจะให้น้ำไม่ท่วมต้องการที่จะสร้างบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เทพที่เขาเลื่อมใสนับถือต้องการให้ฝนตกตามฤดูกาลในฤดูที่แห้งแล้งแม้แต่ในประเทศไทยเองก็ยังมีในเรื่องของการแห่นางแมวเพื่อให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลนี่คือการเอาชนะธรรมชาติเพื่อเป็นการเอาชนะความกลัวในจิตใจของตัวมนุษย์เองครับสมมุติว่าผมจะลองเปรียบเทียบว่าความหวังกับความกลัวเหมือนกับเหรียญ2 ด้านถ้าสมมติว่ามือซ้ายของเราเป็นเรื่องของความหวังมือขวาของเราอาจจะเป็นความกลัวเมื่อเรานำมาประกบกันเหมือนเหรียญทั้ง2 ด้านก็จะเป็นเรื่องของการภาวนาขออนุญาตให้เราผ่านพ้นความตายไปเถอะเราหวังอยู่เสมอว่าเราจะมีชีวิตรอดอยู่ได้เพื่อสร้างสิ่งดีงามสร้างความเจริญก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆแต่ถ้าเป็นด้านขวาเป็นด้านของความกลัวความกลัวก็อาจจะทำให้เราเนี่ยสูญเสียความเป็นมนุษย์สูญเสียความสละสลวยของชีวิต
ผมมีตัวอย่างเช่นดาราของไทยคนหนึ่งได้หยุดหายใจไปประมาณ2 ชั่วโมงแต่แท้ที่จริงแล้วหยุดหายใจไป4 ชั่วโมงวิถีของการแพทย์ก็เท่ากับว่าเขาได้จากโรคนี้ไปแล้วแต่เมื่อเขาฟื้นชีพกลับมาแสดงว่าความหวังเขายังมีอยู่สิ่งเหล่านี้เองมันทำให้เกิดนวัตกรรมเกิดความคิดเกิดแนวทางที่จะทำให้ชีวิตมีคุณค่ามากขึ้นแต่ถ้ามีความกลัวที่จะตายไปอาจจะมีพฤติกรรมในการสร้างบางสิ่งบางอย่างเพื่อเป็นเกราะป้องกันเป็นภูมิต้านทานเพื่อไม่ให้เราตายไปสรุปก็คือมนุษย์คือสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ที่ไม่เคยหยุดท้าทายขีดจำกัดของตัวเองเราสู้เราฝืนชะตาธรรมชาติเราอยากเป็นใหญ่เราอยากอยู่เหนือทุกสิ่งควบคุมทุกอย่างจนบางครั้งเราก็ลืมถามตัวเองกลับว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่มันควบคุมเรากลับหรือเปล่า AI เนี่ยใช้ข้อมูลในการเรียนรู้แปลว่า AI เวลาจะประมวลผลเนี่ยมันก็ประมวลผลในขอบเขตของข้อมูลที่มันได้รับประเด็นอยู่ตรงที่ว่าข้อมูลที่ได้รับมาเนี่ยมันคือข้อมูลของใครมันคือข้อมูลที่มาจากแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือหรือไม่ AI มันคือเทคโนโลยีที่พยายามจะเรียนแบบมนุษย์แปลว่าอย่างไรก็ตามมนุษย์เป็นผู้ผลิตมนุษย์เป็นผู้ควบคุมการทำงานของ AI แต่ข้อมูลต่างหากที่เป็น input ที่สำคัญที่จะทำให้ AI ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพได้ปัจจุบันนี้มันมีคีย์เวิร์ดอยู่นะครับคือคำว่า AI ready data หมายความว่าข้อมูลที่ควรที่จะส่งไปให้ AI เรียนรู้เนี่ยควรจะต้องมีกระบวนการในการทำให้ข้อมูลเนี่ยมีคุณภาพมากพออาทิเช่นข้อมูลไม่มีความอคติข้อมูลมีความถูกต้องข้อมูลมีความเป็นมาตรฐานข้อมูลมีความทันสมัยพอที่จะใช้ในการตัดสินใจณช่วงเวลานั้นสิ่งที่น่ากังวลอีกหนึ่งอย่างก็คือว่าใครเป็นเจ้าของข้อมูลอำนาจที่เราจะควบคุมได้จากข้อมูลว่าเราจะฉลาดกว่าเดิมหรือไม่เนี่ยประเด็นมันอยู่ตรงที่ข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลของใครองค์กรที่เป็นเจ้าของข้อมูลหรือบุคคลที่เป็นเจ้าของข้อมูลมีความผูกขาดหรือมีอคติในการใช้ข้อมูลตรงนั้นต่างหากจึงเป็นข้อที่กังวลว่าเราจะอยู่กับ AI ที่ใช้ข้อมูลเป็นพื้นฐานในการประมวลผลอย่างไรครับตอนนี้ AI เรียนรู้จากพฤติกรรมของคนจนสามารถทำนายชักจูงหรือแม้แต่ชี้นำการตัดสินใจเราได้แบบนี้นับว่าเป็น mind control หรือไม่ในมุมของจริยธรรมครับประเด็นนี้นี่คือประเด็นของการอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์และ AI เลยถามว่าทำไม AI จึงสามารถทำงานแทนเราหรือ AI สามารถที่จะกลายเป็นมนุษย์ได้สาเหตุก็เพราะว่ามนุษย์เนี่ยถ้าทำงานหรือว่าอยู่ร่วมกันกับ AI โดยที่ไม่มีความตระหนักสิ่งที่ AI เก่งครับ AI เรียนรู้ข้อมูล AI รู้ความเป็นอยู่ AI สามารถที่จะเรียนรู้คนแต่ละคนได้และสามารถที่จะ recommend สิ่งของบางอย่างหรือว่าคำตอบบางอย่างที่มนุษย์ผู้นั้นชอบได้ถ้าเราอยู่ร่วมกับ AI ไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ย AI ก็จะคอยชักจูง AI ก็จะคอย recommend สิ่งที่เราต้องการหรือสิ่งที่เป็น personality หรือว่าคุณลักษณะที่เป็นตัวของเราจนเราลืมตัวตนของตัวเองไปเพราะฉะนั้นถามว่า AIชักจูงมนุษย์ได้หรือไม่คำตอบคือมีโอกาสในการที่จะชักจูงและมีโอกาสเกิดได้มากด้วยดังนั้นแล้วการที่มนุษย์จะอยู่ร่วมกับ AI แล้วไม่ให้ถูกมันชักจูงเนี่ยนั่นคือมนุษย์ควรจะต้องมีความตระหนักนะครับว่าเราทำงานกับเทคโนโลยีเป็นนวัตกรรมและฮิวแมนต้องเป็นเซนเตอร์ผู้ตัดสินใจตลอดเวลาการอยู่ร่วมกันแบบนี้แล้วก็จะทำให้เรากับ AI เนี่ยอยู่ในลักษณะที่เราเป็นมนุษย์ผู้ใช้ AI เป็นเครื่องมือและสามารถทำงานร่วมกันและพัฒนาให้การทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น AI ไม่มีความกลัวไม่มีความตายแต่มนุษย์สร้างมันมาจากความกลัวที่จะตายของตัวเองคุณมองว่ามันคือการหนีธรรมชาติหรือการสร้างธรรมชาติขึ้นมาใหม่AI นะฮะปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันคือเทคโนโลยีที่เราพัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะเรียนแบบมนุษย์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ครับที่มนุษย์มีเจตจำนงในการที่จะดำรงคงอยู่โดยใช้ AI เนี่ยเป็นเครื่องมือที่จะแทนตัวเองธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยก็คือการเกิดแก่เจ็บตายแต่ AI เนี่ยเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มันอาจจะไม่ได้ตายแต่สามารถที่จะทำให้มนุษย์สืบทอดเจตจำนงของตัวเองต่อไปในอนาคตแต่ถามว่า AI เช่นเดียวกันครับเป็นการสร้างธรรมชาติใหม่หรือไม่ AI ก็ยังคงอยู่ในธรรมชาติแบบเดียวกันกับที่เรายังคงอยู่ในปัจจุบันนี่แหละเป็นแต่เพียงว่า AI เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่เราพัฒนาขึ้นมาเป็นวิวัฒนาการทางวิทยาศาสตร์ที่สามารถที่จะรับรู้ข้อมูลเรียนรู้ข้อมูลและเรียนรู้คุณลักษณะต่างๆแม้กระทั่งเอกลักษณ์เฉพาะตัวบุคคลดังนั้นแล้วเนี่ยการที่มนุษย์กับ AI อยู่ร่วมกันจึงเป็นความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ที่ผลิตเครื่องมือขึ้นมาเพื่อที่จะถ่ายทอดความคิดและเจตนาของตัวเองให้ดำรงคงอยู่ต่อไปในอนาคตแต่
แต่คงจะไม่ถึงกับหนีธรรมชาติหรือว่าสร้างธรรมชาติใหม่ขึ้นมานั่นเองครับในฐานะคนที่ทำงานกับจริยธรรม AI มาโดยตลอดมีเส้นบางๆที่คุณกังวลไหมว่าเรากำลังจะข้ามไปโดยไม่รู้ตัวเส้นบางๆที่ควรต้องกังวลนะฮะว่าเรากำลังจะข้ามมันและสังคมณตอนนี้นะครับก็กำลังจะก้าวข้ามมันไปเนี่ยมีอยู่ครับเส้นบางๆนั่นก็คือการที่เราจะอยู่ร่วมกับ AI เราควรจะอยู่อย่างไรมีหลายครั้งครับที่ AI เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ดีที่ช่วยให้เราสามารถตัดสินใจอาทิเช่นการสั่งซื้อสินค้าการเลือกเสื้อผ้าที่เราชอบหรือแม้กระทั่งการเลือกภาพยนตร์ที่เราอยากจะดู AI สามารถที่จะ recommend ให้เราเหมือนกับรู้ใจเราถ้าเกิดเราปล่อยให้ AI เนี่ยตัดสินใจแทนเราไม่ใช่ช่วยในการที่จะให้เราตัดสินใจได้อย่างสมเหตุสมผลตรงนี้แหละครับก็จะกลายเป็นมนุษย์เนี่ยมีความสำคัญน้อยลงแล้ว AI เนี่ยก็จะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญและมนุษย์อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นก็ได้ถัดมาครับคือการที่เราอยู่ร่วมกับ AI เนี่ยหลายๆคนกลัวว่า AI จะมาแย่งงานกลัวว่าเราจะตกงานเพราะ AI มันจะทำงานแทนเรานั่นคือเรื่องของความตระหนักรู้ครับถ้าเกิดเรารู้ว่าณจุดหนึ่ง AI กำลังตัดสินใจและทำงานแทนเราและเราปล่อยให้มันทำโดยอิสระไปเลยเราก็จะเสียความเป็นตัวตนของเราไปหรือแม้กระทั่งในกระบวนการทำงานเราก็จะเสียความสำคัญในกระบวนการทำงานนั้นไปดังนั้นแล้วเนี่ยเราเองจะใช้ AI เราจะอยู่ร่วมกับ AI เราต้องมีความตระหนักรู้ครับว่า AI เป็นเครื่องมือมีคำพูดครับที่อาจารย์ผมพูดให้ผมฟังบ่อยๆนะครับนั่นคือเวลาเราอยู่ร่วมกับ AI เนี่ยการทำงานร่วมกันก็คือให้ AI เนี่ยมันdraftแล้ว Human เนี่ยมา craft เพื่อให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องถ้าคุณมีโอกาสฝากคำถามหนึ่งข้อให้กับมนุษย์ยุคถัดไปก่อนที่ AI จะฉลาดกว่ามนุษย์ทั้งหมดคุณจะถามว่าในปัจจุบันนี้นักวิชาการหลายๆคนนะครับเขาอธิบายสภาวะที่เราเป็นอยู่เนี่ยที่ AI มีความฉลาดเท่าๆกันกับมนุษย์เนี่ยเราเรียกสภาวะนี้กันว่า the singularity นะฮะนั่นก็คือ AI เนี่ยมีความสามารถในการที่จะทำงานใช้ชีวิตร่วมอยู่กับมนุษย์ได้แล้วถ้าเรามีความตระหนักมากพอเราเองก็จะรู้ว่า AI เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่จะทำให้สังคมหรือว่าชีวิตของมนุษย์เนี่ยสามารถดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพอย่างมีคุณภาพได้มากกว่าเดิมได้คำถามที่อยากจะฝากไว้ให้คิดนะครับนั่นคือถ้าสมมุติว่า Skynet มีจริงถ้าสมมุติว่าระบบคอมพิวเตอร์ในภาพยนตร์ The Matrix มันเกิดขึ้นจริงมนุษย์กลายไปเป็นเพียงพลังงานหนึ่งกลายไปเป็นเพียงซอสหนึ่งหรือว่าหมากตัวหนึ่งให้กับ AI อยากจะฝากให้คิดนะครับว่าถ้าสภาวะนี้มันเกิดขึ้นท่านเชื่อว่าเกิดได้หรือไม่แล้วถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆแล้วท่านคิดว่ามันเกิดเพราะอะไรจริงๆแล้วมันเป็นประเด็นในเรื่องของจริยธรรมในการใช้ปัญญาประดิษฐ์นี่แหละฮะเพราะฉะนั้นจึงอยากจะให้ทุกท่านมีความตระหนักในการอยู่ร่วมกับเทคโนโลยีที่เราเรียกว่าปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI ต่อไปครับสุดท้ายนี้นะครับปัญญาประดิษฐ์เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่มนุษย์คงไม่อาจปฏิเสธได้ละว่ามีความสำคัญกับชีวิตประจำวันของเรานะครับและในอนาคตเนี่ยมันยังจะยิ่งทวีวิวัฒนาการและความสำคัญมากยิ่งขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะอยู่ร่วมกับเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพขนาดนี้ได้อย่างมีคุณภาพอย่างมีประสิทธิภาพและมีความยั่งยืนเนี่ยนะครับเราเองก็คงจะต้องมีความตระหนักเราเองควรจะมีพื้นฐานความรู้ในเรื่องของดิจิทัลเราเองควรจะมีพื้นฐานความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เราควรจะรู้ว่าปัญญาประดิษฐ์ไม่ใช่ของวิเศษไม่ใช่เวทมนต์ที่อยู่ๆจะเสกขึ้นมาแล้วทำงานได้เองอัตโนมัติแต่ปัญญาประดิษฐ์เป็นเทคโนโลยีที่เกิดจากการเรียนรู้จากข้อมูลที่เราป้อนเข้าไปเพราะฉะนั้นแล้วเราเองควรจะเห็นมันเป็นเครื่องมือและควรจะมีความตระหนักมี awareness ในการอยู่ร่วมและใช้งานกับ AI ครับลองคิดดูนะครับเมื่อคุณตื่นมาในโลกที่เหลือมนุษย์เพียงแค่4คนไม่มีใครไว้ใจใครทุกคนต่างตกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เงียบงันคำถามที่ไม่มีคำตอบแล้วมนุษย์จะยังรักกันได้ไหมเมื่อถูกความหวาดระแวงเข้ามาครอบงำแถมความคิดในหัวของคุณก็อาจจะไม่ใช่ความคิดของคุณอีกต่อไปนี่ไม่ใช่เบื้องหลังซีรีส์นะครับแต่จะเป็นการพาคุณไปหาคำตอบว่าแท้จริงแล้วมนุษย์มีอิสระแค่ไหนที่จะเป็นตัวเองเตรียมตัวของคุณให้พร้อมก่อนก้าวเข้าสู่ Air Moment และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้เห็นใน Air Moment